ยโบกรถที่ฝรั่งเศสนะอันตรายหน่อยนะแต่ที่เมืองไทยโบกรถได้หรือเปล่าเดินทางจากเชียงใหม่ถึงหัวไซที่ลาวทั้งหมด300กิโลเมตรไปด้วยโบกรถภายใน2 วันมันทำได้หรือเปล่ามีหลายคนพูดว่ามันทำไม่ได้อันตรายคุณจะโดนกัดกับหมาวัดและกระต่ายป่าจะล่าคุณ Merci. เฮ้ยสรุปคือโบกรถที่เมืองไทยทำได้หรือเปล่าลองดูกัน เที่ยวนี้ผมเริ่มจากสนามบินเชียงใหม่ผมไม่อยากขึ้นรถตู้ไม่อยากขึ้นรถบัสอยากโบกรถอย่างเดียวเพิ่มลงจากเครื่องบินปัญหาเริ่มแล้วโบกรถที่สนามบินไม่ได้ถ้าอยากไปในเมืองต้องขึ้นแท็กซี่เท่านั้นตอนนี้ผมถึงที่เชียงใหม่มาแล้วครับเครื่องบินลงประมาณ7:30แล้วหลังจากนั้นผมก็ไปในเมืองนะครับผมไปกินอาหารเช้าโอเคครับตอนนี้อยู่ที่เชียงใหม่เหนือแล้วครับเป็นทางที่จะไปน้ำตกกัวตองนะครับแล้วผมเป็นทีแรกที่ผมจะเริ่มโบกรถจะรู้ว่ามีใครจะจอดหรือเปล่าครับรอนานไหมครับ รอประมาณ10 นาทีแล้วครับ10 กว่านาทีนะผมได้ขึ้นรถกับคุณผู้ชายและผู้หญิงนะเป็นวันหยุดของพวกเขาพี่ผู้ชายเป็นอาร์คิเทคเขาทำงานที่เชียงใหม่ทำโปรเจกต์ใหญ่ๆแบบรีสอร์ทสนามกอล์ฟหมู่บ้านอะไรแบบนี้หลังจากนั้นผมได้ขึ้นรถกับครอบครัวคริสเตียนที่น่ารักมากล่ะความเชื่อของพวกเขามีความสำคัญอย่างยิ่งสำหรับพวกเขาครอบครัวคนนี้ไปโบสถ์ทุกวันอาทิตย์และความฝันของพี่ผู้ชายคือสร้างโบสถ์ในหมู่บ้านของเขาผมดีใจมากที่ผมได้พบพวกคน I wish you the best และผมขอให้คุณสามารถทำความฝันของคุณให้เป็นจริง
ขอบคุณนะขอบคุณที่เอาฝรั่งไปด้วยน้ำตกบัวตองมีทั้งหมด4ชั้นแต่เวลาไปที่นั่นผมเคยไปดูแค่ชั้นแรกกับชั้นที่2นะเพราะว่าผมไม่มีเวลามากไปใกล้ๆน้ำตกนี้มีน้ำพุศักดิ์สิทธิ์ชื่อว่าน้ำพุเจ็ดสี สวัสดีครับอันนี้คือน้ำตกของบัวตองนะครับเป็นน้ำตกที่ติดภูเขาได้ด้วยครับใช่ ต่อไปน้องแคนช่วยส่งที่อำเภอเปล่าเขาไปทำธุรกิจที่นั่นเป็นธุรกิจผลไม้เป็นธุรกิจของครอบครัวของเขาและเขามีธุรกิจอีกหนึ่งอย่างที่เชียงใหม่เขาเป็นเจ้าของฟุตบอลคลับจริงๆนะน้องแคนเขาอายุแค่24ปีทำธุรกิจ2อย่างนะน้องเก่งมากเลยตอนนี้เป็นบ่ายโมงนะครับผมยังอยู่จังหวัดเชียงใหม่แหละครับผมใกล้ๆถึงอำเภอพร้าวครับจากพร้าวผมขึ้นรถที่ส่งผมมาไกลและผมลงที่เส้นเล็กมากที่ป่าครับที่นั่นผมรอนานหน่อยเริ่มคิดเยอะด้วยว่าคิดถูกที่เอาเส้นเล็กนี้จะมีรถมาหรือเปล่าผมเคยรอประมาณ20นาทีถึงผมได้เจอ2คนที่เป็นคนน่ารักมากพวกเขาเป็นคนกรุงเทพเขามาเที่ยวมาหาครอบครัวพวกเขาเป็นเจ้าหน้าที่อุทยานและเขาช่วยผมส่งไกลมากส่งถึงที่แม่อายผมถึงที่เมืองแม่อายประมาณบ่าย4:30ตอนแรกผมเคยคิดว่าจะไปนอนที่นั่นแต่ผมเห็นที่แมปว่ามันมีเมืองที่ชื่อท่าทองอยู่อีกแค่ไม่กี่กิโลเมตรแล้วคิดว่าเพราะว่าเมืองนี้มันติดกับแม่น้ำด้วยคิดว่าโอเคถ้าเป็นแบบนี้ก็บอกรถต่อครั้งสุดท้ายของวันนี้แล้วผมไม่ได้รถผมได้มอเตอร์ไซค์ขอบคุณน้องที่ช่วยส่งแต่ครั้งหน้าผมแนะนำใส่หมวกด้วยหลังจากเดินทาง180กิโลเมตรผมได้ถึงที่เมืองท่าตองครับเมืองนี้เป็นเมืองที่สวยมากบรรยากาศดีมีวัดใหญ่อยู่ริมแม่น้ำเวลาผมถึงที่นั่นผมอยากเข้าห้องแต่โรงแรมผมยังไม่ได้จองผมลองดูมีหลายที่นะผมเอาโรงแรมธรรมดาที่อยู่ใกล้แม่น้ำโรงแรมดีสะอาดผมได้ห้องวิวแม่น้ำก็ไม่แพงแต่ที่ผมชอบที่สุดคือห้องน้ำเลยอันนี้คือวันแรกที่ผมเที่ยวบกโลที่ทิศเหนือหลังจากเวลาถึงที่ท่าตอนผมก็เข้าห้องอาบน้ำแล้วผมเคยไปข้างนอกไปเดินเล่นแล้วก็ไปกินข้าวอันนี้ผมไม่ได้ถ่ายวิดีโอเพราะว่าข้างนอกมันมืดแล้วล่ะครับหลังจากนั้นผมก็กลับที่ห้องแล้วก็ไปนอนครับ